เรื่องสุดท้ายของหน่วยการเรียนรู้นี้นะครับเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับกระบวนการในการตรวจสอบคุณภาพของเครื่องมือวัดและประเมินผลกันครับในการตรวจสอบคุณภาพของเครื่องมือวัดและประเมินผลนะครับผู้ประเมินหรือครูผู้สอนเนี่ยต้องมีกระบวนการและก็ขั้นตอนในการตรวจสอบคุณภาพอย่างมีระบบและก็ดำเนินการไปตามขั้นตอนดังนี้นะครับขั้นตอนแรกเลยตัวผู้ประเมินหรือครูผู้สอนต้องตรวจสอบด้วยตนเองก่อนผู้ประเมินควรตรวจสอบว่าคุณภาพของเครื่องมือของตนเองนะครับก่อนที่จะนำเครื่องมือไปให้ผู้เชี่ยวชาญได้ตรวจสอบลำดับต่อไปนั้นผู้ประเมินหรือครูผู้สอนต้องตรวจสอบในประเด็นดังต่อไปนี้ครับประเด็นแรกนะครับก็คือความครบถ้วนของข้อคำถามและก็ความเที่ยงตรงขอยกตัวอย่างนะครับถ้าเป็นการจัดการเรียนการสอนในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานก็ต้องตรวจสอบว่าข้อคำถามตรงตามตัวชี้วัดในรายวิชาพื้นฐานหรือผลการเรียนรู้ในรายวิชาเพิ่มเติมที่ครูพัฒนาขึ้นมานะครับหรือสอดคล้องกับจุดประสงค์การเรียนรู้ในแต่ละหน่วยการเรียนรู้หรือบทเรียนหรือไม่ในกรณีที่เป็นการทำวิจัยนะครับก็ต้องมีการตรวจสอบเครื่องมือที่ใช้ในการเก็บรวบรวมข้อมูลว่าข้อคำถามสอดคล้องกับประเด็นตามวัตถุประสงค์ตัวแปรและก็สมมติฐานในการวิจัยหรือไม่นะครับในประเด็นต่อมาก็ต้องมีการตรวจสอบความถูกต้องนะครับความถูกผิดของการพิมพ์การจัดหน้าการเรียงหน้าการตรวจสอบความเข้าใจเกี่ยวกับคำชี้แจงต่างๆด้วยในขั้นตอนที่2นะครับเป็นการตรวจสอบโดยผู้เชี่ยวชาญผู้ประเมินหรือครูผู้สอนเนี่ยต้องวางแผนการตรวจสอบในการนำเครื่องมือไปให้ผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบนะครับโดยต้องดำเนินการดังนี้นะครับขั้นตอนแรกก็คือต้องกำหนดคุณลักษณะของผู้เชี่ยวชาญโดยผู้ประเมินหรือครูผู้สอนนะครับต้องกำหนดคุณลักษณะของผู้เชี่ยวชาญให้ตรงกับลักษณะของเนื้อหารายวิชาที่ต้องการจะให้ตรวจสอบเนื้อหาผู้เชี่ยวชาญจะเป็นผู้ที่ทราบองค์ความรู้ที่ผู้ประเมินหรือครูผู้สอนเนี่ยกำหนดขึ้นนะครับแล้วผู้ประเมินเนี่ยจะรู้ว่าควรจะต้องเก็บข้อมูลให้ครอบคลุมเนื้อหาสาระและโครงสร้างใดบ้างหรือถ้าเป็นในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับผู้เชี่ยวชาญจะพิจารณาว่าต้องครอบคลุมตัวชี้วัดในรายวิชาพื้นฐานหรือผลการเรียนรู้ในรายวิชาเพิ่มเติมอย่างไรขั้นตอนต่อมานะครับก็คือขั้นเตรียมการหากเราต้องการให้เครื่องมือในการประเมินของเรานะครับได้มาตรฐานเป็นที่ยอมรับเรามักจะใช้ผู้เชี่ยวชาญที่มีชื่อเสียงในเรื่องนั้นๆช่วยตรวจสอบโดยขั้นตอนในการติดต่อผู้เชี่ยวชาญถือเป็นเรื่องสำคัญมากๆนะครับเนื่องจากว่าผู้เชี่ยวชาญที่เราเลือกมานั้นอย่างที่บอกว่าถ้าเลือกผู้ที่มีชื่อเสียงเกี่ยวกับเรื่องที่เรากำลังจะประเมินหรือเรากำลังศึกษาบุคคลเหล่านี้มักจะมีเวลาไม่เพียงพอนะครับไม่พอกับการประเมินของเราดังนั้นผู้ประเมินจึงต้องติดต่อผู้เชี่ยวชาญหรือผู้เชี่ยวชาญนี้อาจจะมีเลขานุการนะครับเราก็ติดต่อไปที่เลขานุการให้ทราบแล้วก็แจ้งให้ชัดเจนถึงเวลาช่วงเวลาที่ผู้เชี่ยวชาญจะสามารถพิจารณาเครื่องมือให้ได้รวมถึงช่วงเวลาที่เราจะไปรับเครื่องมือกลับมาวิเคราะห์ได้นะครับเพื่อนำผลที่ได้จากข้อเสนอแนะของผู้เชี่ยวชาญเนี่ยมาวางแผนในการปรับปรุงเครื่องมือหรือแบบทดสอบของเราแล้วก็เริ่มดำเนินการเก็บข้อมูลต่อไปได้ทั้งนี้นะครับผู้ประเมินหรือครูผู้สอนเนี่ยควรจะต้องติดต่อผู้เชี่ยวชาญด้วยตนเองลำดับต่อมานะครับก็คือการส่งเครื่องมือหรือแบบประเมินของเราเนี่ยให้ผู้เชี่ยวชาญช่วยตรวจสอบนะครับเมื่อไปส่งแล้วอย่าลืมแจ้งเรื่องหรือนัดเวลารับคืนด้วยนะครับแล้วก็ขั้นตอนต่อมาก็คือการเตรียมอุปกรณ์ที่จำเป็นเช่นการนำเครื่องมือหรือคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กของเรามาตรวจสอบพิจารณานะครับรวมถึงตัวอุปกรณ์ตัวข้อสอบหรือแบบสอบถามเนี่ยนะครับบรรจุใส่ซองให้เรียบร้อยด้วยนะครับตรวจสอบเช็คโปรแกรมคอมพิวเตอร์ต่างๆที่เราจะใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูลในการตรวจสอบคุณภาพนะครับโดยส่วนใหญ่พวกเราก็จะใช้ Excel หรือโปรแกรมสำเร็จรูปนะครับอย่างเช่น SPSS เป็นต้นนะครับแล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็คือเมื่อเรารวบรวมเครื่องมือที่ส่งไปให้ผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบกลับคืนมาเนี่ยนะครับเราควรจะไปรับเครื่องมือด้วยตนเองนะครับ
แต่หากไม่สามารถที่จะไปรับด้วยตนเองได้ก็ควรจะต้องติดต่อหรือแจ้งผู้เชี่ยวชาญให้ทราบนะครับถึงความจำเป็นที่ไม่สามารถไปรับได้แล้วก็หาวิธีในการที่จะให้ผู้เชี่ยวชาญส่งคืนกลับมาเช่นเราอาจจะติดต่อที่เลขาของผู้เชี่ยวชาญหรือผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะครับให้ช่วยเหลือเนื่องจากการให้ผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบเครื่องมือหรือแบบประเมินของเราเนี่ยเป็นการไปขอความช่วยเหลือลำดับต่อไปนะครับเป็นการนำเครื่องมือที่รวบรวมกลับมาได้จากผู้เชี่ยวชาญนะครับกลับมาตรวจสอบความครบถ้วนสมบูรณ์นะครับในการตอบเพื่อเตรียมที่จะนำผลมาวิเคราะห์ต่อไปหากพบว่าผู้เชี่ยวชาญอาจจะตอบไม่ครบนะครับตอบไม่ครบถ้วนในบางประเด็นเนี่ยนะครับก็อาจจะต้องมีการประสานขอข้อมูลเพิ่มเติมนะครับลำดับต่อไปนะครับก็จะเป็นการวิเคราะห์ข้อมูลและโดยการนำเอาเครื่องมือที่ตรวจสอบนะครับมาบันทึกข้อมูลมาวิเคราะห์คุณภาพของเครื่องมือตามข้อเสนอแนะที่ผู้เชี่ยวชาญให้ไว้นะครับนั่นก็คือการหาค่าความเที่ยงตรงนั่นเองลำดับต่อไปนะครับก็จะเป็นการปรับปรุงข้อคำถามตามข้อเสนอแนะของผู้เชี่ยวชาญคำถามไหนที่มีความซ้ำซ้อนคำถามไหนที่ดูยากจนเกินไปอ่านแล้วไม่เข้าใจนะครับก็จะมีการตัดข้อคำถามลักษณะแบบนี้ออกไปนะครับขั้นตอนต่อมาก็คือการจัดทำต้นฉบับของเครื่องมือที่ครบถ้วนสมบูรณ์แล้วนะครับแล้วขั้นตอนนี้อย่าลืมตรวจสอบนะครับตรวจทานพิสูจน์อักษรให้ถูกต้องอีกครั้งหนึ่งโดยเฉพาะคำสั่งต้องชัดเจนนะครับในขั้นตอนกระบวนการนำเครื่องมือหรือแบบทดสอบไปทดลองใช้นะครับมีวิธีการดำเนินการดังนี้ครับขั้นตอนแรกนะครับก็คือนำเครื่องมือเนี่ยไปทดลองใช้กับกลุ่ม try out ก่อนโดยการคัดเลือกตัวอย่างหรือกลุ่ม try out เนี่ยผู้ประเมินต้องดำเนินการคัดเลือกตัวอย่างที่มีลักษณะใกล้เคียงกับประชากรหรือกลุ่มนักเรียนกลุ่มที่เราจะประเมินนะครับที่เราจะเลือกมาศึกษาครั้งนี้ต้องแน่ใจนะครับว่าบุคคลกลุ่มนี้นะครับมีข้อมูลใกล้เคียงกับประชากรของเราจริงๆและกลุ่มที่ถูกเลือกมา try out ข้อมูลจะต้องไม่ได้รับการคัดเลือกให้เป็นประชากรสำหรับการวิจัยหรือการประเมินของเราอีกเนื่องจากบุคคลเหล่านี้จะรู้คำตอบนะครับจากการ try out ไปแล้วก็จำนวนที่เหมาะสมในการทดลองเครื่องมือหรือแบบประเมินของเราก็จะอยู่ที่ 20-50 คนนะครับขอยกตัวอย่างในการเลือกกลุ่ม try out นะครับบางทีเราจะจัดการเรียนการสอนหรือเราจะประเมินผู้เรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3บางครั้งจำเป็นที่จะต้อง try out กับนักเรียนที่เคยเรียนเรื่องเหล่านี้มาแล้วนะครับบางครั้งก็จะมีการเลือกนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่4นะครับเป็นผู้ที่ try out ข้อมูลเหล่านี้นะครับหรือถ้าเราสามารถบริหารจัดการการเรียนการสอนของเราได้ถึงแม้ว่าเนื้อเรื่องนี้ต้องสอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่3นะครับเรื่องนี้อาจจะต้องเอามาสอนห้องนี้ก่อนนะครับเพื่อเราจะ try out เครื่องมือหรือแบบทดสอบของเราแล้วเรามั่นใจว่าเครื่องมือเราโอเคแล้วนะครับเนื้อหาเรื่องนี้ก็เลยจะมาจัดการเรียนการสอนในห้องเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่3ห้องอื่นต่อไปนะครับก็แล้วแต่ว่าเราจะเลือกวิธีการ try out แบบไหนที่คิดว่าเหมาะสมและก็สะดวกนะครับหรือบางครั้งเป็นการ try out ข้ามโรงเรียนนะครับอันนี้มองภาพในความเป็นจริงเนี่ยทำได้ยากนะครับจริงๆถ้าจะ try out ให้ดีก็ควรจะ try out อยู่ในโรงเรียนของตัวเองน่าจะสะดวกในการเก็บรวบรวมข้อมูลหลังจาก try out เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ทำการบันทึกข้อบกพร่องของการใช้เครื่องมือของเรานะครับนำผลจากการ try out มาวิเคราะห์หาคุณภาพของเครื่องมือก็ได้แก่ค่าความยากง่ายอำนาจจำแนกแล้วก็หาค่าความเชื่อมั่นนะครับตามลำดับนะครับหลังจากนั้นก็ทำการปรับปรุงแก้ไขเครื่องมืออีกรอบนึงนะครับทำให้สมบูรณ์แล้วเราก็จัดทำต้นฉบับให้สมบูรณ์พร้อมนำไปใช้นะครับขั้นตอนสุดท้ายก็คือการเตรียมเครื่องมือที่จะนำไปเก็บรวบรวมข้อมูลจริงเนี่ยควรจะทำให้มากกว่าจำนวนขนาดของตัวอย่างหรือนักเรียนของเราที่เราจะประเมินนะครับสักเล็กน้อยเนื่องจากอาจจะมีเครื่องมือหรือแบบทดสอบบางส่วนที่สูญหายไประหว่างการเก็บข้อมูลก็ได้